ลานหญ้าตะกร้าผ้าปูเพื่อนฝูงอาหารโฮมเมดเมื่อพูดถึงคำว่าปิกนิกหลายคนมักจะนึกถึงภาพเดียวๆกันนี้ที่ไม่ว่าจะในแฮชแท็กปิกนิกบนโซเชียลทอมแอนด์เจอรี่หรือในงานศิลปะอันโด่งดังเมื่อ150 ปีก่อนของเอดูวาร์มาเน่อย่าง Le Déjeuner sur l'herbe ก็ดูจะไม่เปลี่ยนแปลงไปเท่าไหร่นักอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญแต่งานศิลปะชิ้นนี้จากปี 1863 ได้ถ่ายทอดวิถีชีวิตของชาวฝรั่งเศสในปารีสที่ซึ่งคำว่าปิกนิกถูกใช้เป็นครั้งแรกและยังเป็นแรงบันดาลใจให้ศิลปินอื่นอย่างคลอดโมเน่พอลเซซานและปาโบโลปิกัสโซสร้างสรรค์ผลงานที่สืบสานภาพของการปิกนิกภายใต้ชื่อเดียวกันออกมาอีกมากมายแม้แต่ในศตวรรษต่อมาชื่อภาพของมาเน่ก็ยังถูกหยิบมาสร้างเป็นภาพยนตร์ที่เล่าเรื่องการเดินทางท่องเที่ยวออกไปปิกนิกท่ามกลางธรรมชาติส่งต่อนิยามความสุขกลางแจ้งเรื่อยมาและยังมีฉากการปิกนิกจากหนังอีกหลายเรื่องที่กลายมาเป็นซีนคลาสสิกจนคนทั่วโลกจดจำได้เป็นอย่างดีปิกนิกกลายเป็นสิ่งที่เห็นได้ทุกที่และมีแบรนด์สินค้ามากมายหยิบเอาภาพของการปิกนิกมาถ่ายทอดไลฟ์สไตล์ของความสุขเรียบง่ายท่ามกลางธรรมชาติแต่ความจริงแล้วการปิกนิกนั้นไม่ได้เป็นกิจกรรมสำหรับทุกคนมาตั้งแต่แรกและจุดเริ่มต้นที่ทำให้การปิกนิกแพร่หลายไปทั่วโลกก็คือการปฏิวัติฝรั่งเศสผู้คนในแต่ละวัฒนธรรมมีศัพท์เรียกกิจกรรมอาหารนอกบ้านแตกต่างกันออกไปอย่างเช่น Fête Champêtre ที่หมายถึงปาร์ตี้ในสวนของฝรั่งเศส Al Fresco จากภาษาสเปนซึ่งแปลตรงตัวได้ว่ากลางแจ้งหรือ Scampagnata ปิกนิกในภาษาอิตาเลียนที่หมายถึงการออกไปสู่ชนบทแต่คำสากลที่คนทั่วโลกคุ้นเคยกันมากที่สุดก็คือคำว่าปิกนิกตามที่มีหลักฐานปรากฏคำว่าปิกนิกถูกใช้ครั้งแรกเมื่อปี 1649 ในหนังสือล้อเลียนการเมืองของฝรั่งเศสเป็นชื่อตัวละครเอกฝ่ายกบฏผู้ชอบกินดื่มกับเพื่อนฝูงแล้วมาเริ่มถูกกำหนดความหมายลงในพจนานุกรมจริงๆเกือบ50 ปีหลังจากนั้นว่าเป็นแฟชั่นการรับประทานอาหารของชาวปารีสที่ผู้เข้าร่วมทุกคนจะต้องจ่ายค่าอาหารในส่วนของตนพอถึงศตวรรษที่ 18 คำว่าปิกนิกก็กลายมาเป็นศัพท์เรียกงานเลี้ยงของชนชั้นสูงที่แขกในงานจะต่างคนต่างนำอาหารมาเองแม้แต่ในงานเขียนของชองชาคูโซนักคิดและนักทฤษฎีการเมืองคนสำคัญของฝรั่งเศสก็ยังมีการใช้คำนี้แต่จุดเปลี่ยนที่ทำให้กิจกรรมปิกนิกแพร่หลายสู่วงกว้างจริงๆก็คือการปฏิวัติฝรั่งเศสที่ทำให้ประชาชนทั่วไปสามารถเข้าไปใช้พื้นที่ราชอุทยานต่างๆที่เคยเป็นสวนส่วนตัวของเจ้าขุนมูลนายมาเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของสาธารณะเช่นสวนชื่อดังอย่าง Jardin du Luxembourg ซึ่งเคยเป็นสวนวังของพระมารดาของพระเจ้าหลุยส์ที่ 13 ก็ถูกแปลงให้เป็นสวนสาธารณะในยุคหลังปฏิวัติและถือเป็นจุดปิกนิกยอดนิยมของชาวปารีสที่ยังคงความสวยงามมาจนถึงทุกวันนี้ส่วนชนชั้นสูงที่หนีการปฏิวัติออกจากฝรั่งเศสก็หอบเอาไลฟ์สไตล์การปิกนิกข้ามช่องแคบไปอังกฤษด้วยจนแพร่หลายกลายเป็นแฟชั่นใหม่ในหมู่ผู้ดีที่โอบรับเอาวัฒนธรรมนี้มาผสานกับวิถีของตนในนวนิยายชื่อดังของเจนออสตินเรื่องเอมม่าซึ่งถูกตีพิมพ์ในปี 1816 มีตอนหนึ่งบรรยายถึงการปิกนิกว่าเป็นการตั้งโต๊ะทานอาหารในร่มเงาในรูปแบบที่เรียบง่ายเป็นธรรมชาติที่สุดแต่ถ้าเทียบกับปัจจุบันแล้วก็อาจจะไม่เรียกว่าง่ายสักเท่าไหร่โต๊ะอาหารเก้าอี้สนามและชุดจานชามเครื่องเคลือบหรือแม้แต่คนรับใช้ถือเป็นอุปกรณ์จำเป็นสำหรับการปิกนิกในยุควิกตอเรียนที่การปิกนิกบูมที่สุดและถือเป็นกิจกรรมหรูหราที่ต้องพรั่งพร้อมจนแทบเหมือนยกห้องอาหารที่บ้านออกไปตั้งไว้กลางสวนแต่เมื่อเวลาผ่านไปวัฒนธรรมปิกนิกก็เริ่มแพร่หลายสู่สังคมชนชั้นกลางหลังจากเริ่มมีการสร้างสวนสาธารณะขึ้นในอังกฤษเป็นครั้งแรกในทศวรรษที่ 1840 ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่การปฏิวัติอุตสาหกรรมส่งผลให้อังกฤษพัฒนาอย่างก้าวกระโดดจนชุมชนเมืองเกิดความแออัดเมื่อมีสวนฟรีสำหรับทุกคนการปิกนิกจึงกลายมาเป็นกิจกรรมที่ใครก็ทำได้พิธีรีตรองต่างๆก็ค่อยๆถูกปรับให้เรียบง่ายขึ้นจนใกล้เคียงกับปัจจุบันการเปลี่ยนแปลงทางสังคมแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในยุโรปแต่ข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกมาถึงสหรัฐด้วยชาวอเมริกันในยุคนั้นเองก็นิยมที่จะหลบลี้ความวุ่นวายในเมืองออกไปชื่นชมธรรมชาติตามชนบทอย่างที่ภาพ A Picnic Party ที่โทมัสโควาดขึ้นในปี 1846 ถ่ายทอดให้เห็นนอกจากนั้นชาวอเมริกันยังนิยมไปปิกนิกกันที่สุสานเพราะในยุคนั้นมีการออกกฎหมายพัฒนาเมืองใหม่ทำให้เอกชนเริ่มสร้างสุสานในลักษณะสวนขนาดใหญ่ที่ตกแต่งอย่างสวยงามแทนที่ป่าช้าแบบเก่าชาวเมืองจึงได้ไปพักผ่อนหย่อนใจแล้วถือโอกาสปิกนิกกับสมาชิกครอบครัวผู้ล่วงลับไปในตัวคล้ายๆกับประเพณีปิกนิกที่หลุมศพในเทศกาล Day of the Dead ของเม็กซิโกและเชงเม้งของชาวจีนที่มีวันไหว้บรรพบุรุษกันทุกปีชาวอเมริกันนิยมการปิกนิกกันมากและปิกนิกกันทุกที่ถึงขนาดที่ตอนสงครามกลางเมืองปะทุขึ้นในปี 1861
เหล่าไฮโซและนักการเมืองที่วอชิงตันถึงกับไปปิกนิกดูการรบครั้งแรกระหว่างกองทัพสหภาพและกองทัพสมาพันธรัฐที่ถูกขนานนามว่ายุทธการที่บูรันกันเลยทีเดียวการปิกนิกที่แปลกที่สุดในประวัติศาสตร์ครั้งนั้นได้ชื่อเล่นว่าปิกนิกแบทเทิลและจบลงด้วยความโกลาหลเมื่อกองทัพสหภาพเป็นฝ่ายแพ้ทำให้เหล่าผู้ดีที่ไปปิกนิกแตกกระเจิงต้องหนีตายกันจ้าละวันทุกวันนี้การปิกนิกเป็นกิจกรรมง่ายๆที่ใช้ของแค่ไม่กี่อย่างหนึ่งในสัญลักษณ์ที่หลายคนมักนึกถึงก็คือแฮมเปอร์หรือตะกร้าปิกนิกที่แต่ละยุคจะมีการออกแบบให้มีความหลากหลายและเฉพาะตัวมีทั้งแบบลิ้นชักยิบย่อยแบบที่เป็นหีบหลังใหญ่หรือแม้แต่มีกลไกโต๊ะพับซ่อนในตัวตะกร้าปิกนิกหวายหน้าตาแบบนี้ถูกทำขึ้นครั้งแรกที่อังกฤษในปี 1851 โดย G.W. Scott & Sons ร้านหวายเก่าแก่ของลอนดอนส่วน Fortnum & Mason ห้างอายุกว่า300ปีที่ช็อปประจำของราชวงศ์อังกฤษก็เป็นเจ้าแรกที่เริ่มทำตะกร้าจัดสำเร็จสำหรับนักเดินทางและยังเป็นเจ้าที่คิดสูตร Scotch Egg อาหารปิกนิกสุดคลาสสิกของอังกฤษขึ้นมาอีกด้วยในสมัยนั้นการเดินทางจากลอนดอนไปแมนเชสเตอร์ต้องใช้เวลาถึง4 วันครึ่งตะกร้าอาหารจึงถือเป็นสัมภาระชิ้นสำคัญที่ต้องทนทานเหมาะกับรถม้าและเมื่อรถยนต์ส่วนตัวแพร่หลายในศตวรรษที่ 20 แฮมเปอร์ก็ถูกพัฒนาต่อให้เหมาะกับรถในแต่ละแบบไม่ว่าจะแฮมเปอร์หลักล้านของ Rolls-Royce หรือแฮมเปอร์หวายหลัง Fiat 500 คันจิ๋วไปจนถึง Vespa Primavera Picnic ติดแฮมเปอร์ที่เป็นรถคู่วัฒนธรรมปิกนิกมาตั้งแต่ยุค 50 จนถึงยุคของโมเดิร์นปิกนิกในตอนนี้ถัดจากตะกร้าก็ยังมีผ้าปูที่เมื่อพูดถึงการปิกนิกหลายคนก็จะนึกถึงผ้าลายตารางสีขาวแดงแบบนี้ที่เรียกว่ากิ่งแฮมเชื่อกันว่ากิ่งแฮมมีต้นกำเนิดในแถบมาเลเซียแล้วถูกอิมพอร์ตมาที่ยุโรปโดยชาวดัตช์และอังกฤษในยุคอาณานิคมความเรียบง่ายทนทานทำให้ผ้ากิ่งแฮมถูกใช้งานได้สารพัดเป็นมาแล้วทุกอย่างตั้งแต่เครื่องแต่งบ้านยันเครื่องแบบนักเรียนที่อเมริกากิ่งแฮมเป็นผ้าของนักบุกเบิกที่ถูกสวมใส่โดยคาวบอยส่วนที่ฝรั่งเศสก็ถือเป็นลายเอกลักษณ์ของคาเฟ่และบิสโตรในช่วงสงครามโลกที่เศรษฐกิจตกต่ำภาพยนตร์ชื่อดังอย่าง Wizard of Oz ก็เลือกผ้ากิ่งแฮมที่ถูกและหาง่ายมาเป็นชุดของโดโรธีจนโด่งดังกลายเป็นชุดไอคอนของฮอลลีวูดและยังวนเวียนกลับมาเป็นคีย์พีซชิ้นสำคัญของเหล่าศิลปินนักแสดงโดยเฉพาะในแฟชั่นมอดยุค 60 สีสันที่สดใสทำให้กิ่งแฮมถูกยกเป็นสัญลักษณ์ของฤดูร้อนและกลายมาเป็นลายผ้าปิกนิกที่มักจะถูกเห็นคู่กับโต๊ะสนามขาโครง A แบบนี้ที่ถูกออกแบบโดยชาวอเมริกันมาเพื่อการปิกนิกโดยเฉพาะจนกลายมาเป็นสัญลักษณ์ของป้ายปิกนิกที่ใช้กันทั่วโลกทุกวันนี้แน่นอนว่าสิ่งที่การปิกนิกจะขาดไปไม่ได้เลยก็คืออาหารซึ่งในความเป็นจริงแล้วไม่มีกฎอะไรตายตัวและเน้นแค่ความเตรียมง่ายเคลื่อนย้ายสะดวกเท่านั้นอย่างการปิกนิกสไตล์ฝรั่งเศสก็จะขาดชีสไวน์และองุ่นไปไม่ได้ส่วนสไตล์อังกฤษก็จะเน้นที่เมนูแบบทานเย็นเช่น Scotch Egg Sausage Roll และ Roast Beef โดยมีพิมส์เป็นเครื่องดื่มคู่เมนูปิกนิกสไตล์อเมริกันก็จะมีความหลากหลายเชื้อชาติปะปนกันตั้งแต่ฮอทดอก Deviled Egg มักกะโรนีสลัดทานคู่กับเบียร์ถ้าปิกนิกแบบญี่ปุ่นก็แน่นอนว่าต้องเป็นข้าวปั้นกับฮานามิเบนโตะสำหรับเทศกาลชมซากุระส่วนการปิกนิกสไตล์ไทยก็มักจะเน้นอาหารประเภทไก่ย่างส้มตำข้าวเหนียวหมูปิ้งเนื้อแดดเดียวหรือเมี่ยงต่างๆที่แบ่งเป็นคำกินง่ายๆทุกวันนี้การปิกนิกไม่ได้เป็นกิจกรรมที่อยู่แค่เฉพาะในสวนอีกต่อไปแล้วแต่กลายเป็นที่ไหนก็ได้ที่เรารู้สึกอยากเดินทางไปที่ไหนก็ได้ที่เราสามารถสร้างโมเมนต์แห่งความสุขไม่ว่าจะป่าหรือเมืองริมทะเลสาบหรือขอบสระว่ายน้ำเพราะหัวใจที่สำคัญที่สุดของการปิกนิกก็คือการได้ออกไปพบปะสังสรรค์กับเพื่อนฝูงและครอบครัวแล้วเอนจอยโลกกว้างไปด้วยกัน